เจนในชั้นบรรยากาศบริเวณเหนือผิวน้ำลงสู่น้ำเสียภายในบ่อเนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิด้านบนและด้านล่างของบ่อจึงทำให้ออกซิเจนจากผิวน้ำลงสู่ก้นบ่อได้ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ภายในบ่อมีออกซิเจนละลายอยู่และเกิดกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ของจุลินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนตลอดเวลาในบ่อบำบัดน้ำเสียสภาพเป็นบ่อสุดท้ายของการบำบัดน้ำเสียด้วยระบบบ่อบำบัดออกแบบให้มีความลึกอยู่ในช่วง 1 ถึง 1.5 เมตรให้แสงแดดส่องได้ทั่วถึงเพื่อจะเร่งให้เกิดการเติบ